สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากเรื่อง Love เริ่มใหม่หัวใจเดิม ครับผมปีเตอร์ปรัฐกรครับรับบทเป็นทันครับผม ครับผมอ้วนรังสิตนะครับรับบทเป็นนัทครับ สวัสดีครับเฮียครับช่วยทัศน์เจตธำรงชัยรับบทเป็นดลพัฒน์ครับ สวัสดีครับบีครับอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับรับบทเป็นปอนครับ คือหลังจากที่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ทำให้รู้สึกอยากดูแลตัวเองมากขึ้นก็เลยออกกำลังกายครับช่วงนี้หายมาสัก2 ปีได้ครับประมาณ2 ปีได้ชีวิตก็ได้พักผ่อนครับได้พักผ่อนแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ดูแลบ้าน ทำงานบ้านประมาณเนี้ยครับก็ได้ไปเป็นโค้ชสอนบาสเกตบอลด้วยก็ได้ไปอยู่กับเด็กๆอะไรเงี้ยครับลูกชายก็ตอนนี้ก็กำลังเหมือนพัฒนาการกำลังแบบเติบโตได้ดีเลยครับแล้วก็เหมือนแบบก็น่ารักมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้แต่ว่าสำหรับตัวผมก็คือมองว่าเขาแบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มีพัฒนาการทางด้านภาษาที่ดีมากๆเลยตอนนี้ก็เหมือนแบบพูดภาษาไทยภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกภูมิใจที่เห็นเขาเติบโตมาได้ดีครับก็ไม่ตัดสินใจนานครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอยากร่วมงานกับทางค่ายโมโจอยู่แล้วครับเราก็เลยแบบว่าพอเป็นโมโจมิวส์นะครับก็ยินดีที่จะเล่นมากๆเลยครับผมจริงๆแล้วก็อยากลองด้วยครับเพราะว่าด้วยความที่ซีรีส์วายช่วงนี้มันก็มาแรงนะครับแล้วก็เราก็ไม่เคยได้สัมผัสเราก็เลยอยากจะลองดูว่าเป็นยังไงแต่พอได้มาเล่นแล้วก็มันก็สนุกดีนะมันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เราแบบได้เรียนรู้อะครับ โอ้ตั้งแต่ถ่ายซีรีส์เสร็จก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเข้ากองถ่ายมาก่อนนะครับถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ถ่ายยาวขนาดนี้ครับเพราะก่อนหน้านี้เล่น The Renovation ของโมโจเหมือนกันครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องสั้นถ่ายแค่2 ตอนครับก็ออนแอร์ไปแล้วไปรับชมกันได้นะครับ แต่ก็พอมาเจอเรื่อง Relove ครับพอมันมี10 ตอนอ่ะมันต้องอยู่และกับมันค่อนข้างยาวครับเป็นเวลาแบบ2 เดือนนะครับคือ2-3 เดือน 3-4 เดือนประมาณนั้นครับซึ่งเราไม่เคยมาก่อนแล้วมันต้องตื่นเช้าเข้ากองเร็วแล้วก็เลิกดึกอย่างนี้ซ้ำวนลูปทุกวันก็ตกใจเหมือนกันช่วงแรกก็ปรับตัวเหมือนกันครับก่อนหน้านี้ผมเพิ่งเรียนจบมาครับยังไม่ได้ผ่านการทำงานเลยมาเลยแล้วพอต้องมาทำงานจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันใหม่มันแปลกเราต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันทั้งเรื่องวินัยการนอนแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายการเตรียมหุ่นเตรียมร่างกายอะไรแบบนี้เราต้องเตรียมให้พร้อมครับก็รู้สึกว่ามันท้าทายดีครับกับสิ่งที่เราต้องเจอใหม่ๆคือจริงๆเนี่ยผมเพิ่งกลับมาทำงานซีรีส์อีกครั้งหนึ่งคือก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำมาบ้างแล้วครับในบางส่วนแล้วก็หายไปประมาณ3 ปีใช่ครับกลับไปหายไป3 ปีเดี๋ยวไปทำงานของตัวเองด้วยครับแล้วก็พอกลับมาทำรอบนี้รู้สึกว่าเหมือนได้ลองกลับมาทำในสิ่งที่เราชอบอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับความเปลี่ยนไปเนี่ยผมรู้สึกว่าได้กลับมาคือพอมาเล่นซีรีส์เนี่ยมันเหมือนแบบได้ลองเป็นบทบาทอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองใช่ครับรู้สึกว่าได้มาเรียนรู้ที่จะเป็นคนอื่นบ้างแล้วก็เรื่องฟิตหุ่นเพราะในซีรีส์อาจจะต้องถอดเสื้อกันเยอะทุกคนก็เลยต้องฟิตหุ่นแข่งกันหน่อยครับจริงๆไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองเลยครับแค่อยากรู้สึกว่าอยากลองทำให้มันเต็มที่อีกครั้งหนึ่งเพราะเหมือนแบบโอกาสเข้ามาแล้วอาจจะเป็นจังหวะเวลาของเราก็ได้ใช่ช่วงนี้ก็หลังจากปิดกล้องก็รู้สึกว่ามัน โล่งขึ้นครับแบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างปกติผมคนเขาชอบทำกิจกรรมเอ็กซ์ตรีมอยู่แล้วครับแบบพวกแอดเวนเจอร์ไปแบบเล่นเวกบอร์ดขี่มอเตอร์ไซค์ขับเจ็ตสกีส่วนใหญ่จะชอบกิจกรรมทางน้ำจริงๆผมอยู่กับพี่พจน์อานนท์มาก่อนอยู่มาตั้งแต่17แล้วครับก็วนเวียนอยู่กับในกองถ่ายมาตลอดใช่ครับแล้วก็เคยมีโอกาสไปเล่นของโมโนก็ช่วงประมาณปีที่แล้วแล้วพอเล่นมูนเสร็จก็มาแคสของทางค่ายนี้ของทางโมโจแล้วก็ได้มาเป็นอันนี้ครับก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็วนๆอยู่ตรงนี้ตลอดเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกเลยค่อนข้างท้าทายมากๆเลยครับเพราะว่าด้วยส่วนใหญ่ผมเล่นเป็นตัวแบบเป็นตัว aggressive เป็นตัวแบบไม่ดีมาตลอดครับแล้วพอต้องมาเป็นอีกมุมนึงที่แบบนุ่มขึ้นละมุนขึ้นแล้วก็เปลี่ยนบุคลิกไปเลยครับก็ท้าทายครับแล้วไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมาอยู่จุดนี้แต่พอมันได้มีโอกาสมาลองดูก็โอเคมากๆเลยอยากลอง
ก็เป็นซีรีส์ที่น่ารักดีครับ แล้วก็มันเหมือนเป็นมาเราได้มาย้อนวัยอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่หลาย ๆ คนน่าจะพบเจอกันนะ คือเหมือนกลับมารักกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันจะมีทันกับอาคินครับเมื่อก่อน2คนเนี่ยเขารักกันตั้งแต่ตอนเรียนอยู่เลยครับแล้วก็เขาก็โตมาด้วยกันเนี่ยครับพอโตมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้ทั้ง2คนต้องแยกกันไปโดยที่ทันไม่ได้รับคำบอกกล่าวอะไรก่อนเลยก่อนที่อาคินจะหายไปครับแล้วสุดท้ายพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆทั้ง2คนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งโดยที่ทันนะครับเอารูปไปสมัครเรียนแล้วก็ไปเจออาคินที่ก็เอาลูกของเขามาสมัครเรียนเหมือนกันทำให้กลับมาเจอกันอีกครั้งครับแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นครับโดยที่มีน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวเชื่อมระหว่างกันครับ กาวใจ เป็นกาวใจแต่ว่าจะกาวติดหรือเปล่าก็ต้องไปดูในเรื่องเป็นทันครับผมรับบทเป็นทันเป็นเทรนเนอร์หนุ่มไฟแรงครับซึ่งทันเขาเพิ่งเรียนจบมาแต่ว่าจบมาแค่ประมาณปี2ปีเขาก็เปิดฟิตเนสแล้วพอเปิดฟิตเนสเนี่ยเขาก็ต้องหาคนช่วยก็คือได้นี่เป็นพี่นัทครับพี่ว่ารับบทเป็นพี่นัท ครับก็ผมเป็นรับบทเป็นนัดก็เป็นพาร์ทเนอร์กันทำฟิตเนสด้วยกัน แต่ว่าผมเนี่ยจะลึกๆเราก็หวังในตัวเขาอยู่ หวังอะไรครับพี่บอล หวังดีหวังดี หวังทุกอย่างเลยแล้วก็เหมือนอยากให้เขาใช้ชีวิตดีๆ แต่ว่าก็เป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ชอบเรา แต่เราก็มีแต่ความรู้สึกดีๆ แล้วก็หวังดีกับเขาทุกอย่างเลยครับ นี่แหละครับฟิตเนสที่ผมเปิดก็เลยมีความอบอวลไปด้วยความอบอุ่นนะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับผมเปิดฟิตเนสอยู่2สาขาครับสาขาแรกอยู่อีกที่หนึ่งส่วนอีกสาขาหนึ่งนะครับเปิดที่ตึกของบริษัทที่คุณปอนเขาทำงานอยู่แล้วบริษัทเนี้ยก็มีคุณอาคินซึ่งเป็นคนรักเก่าของเราอยู่ด้วยเราก็เลยเกิดแผนการต่างๆในการง้อเขาเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญที่เราพาลูกไปสมัครโรงเรียนเดียวกันแล้วเรามีฟิตเนสอยู่ที่ร่างบริษัทเขาแล้วเนี่ยก็ทำให้แบบเรามีโอกาสมากขึ้นในการที่จะพาเขากลับมาในชีวิตเราให้ได้ครับผมว่าทันเป็นตัวละครที่รักใครรักจริงคือเป็นหมาเด็กที่จริงใจใช้คำนี้ได้เลยเป็นหมาเด็กที่จริงใจครับแล้วก็ ด้วยความที่เขาจริงใจกับทุกๆอย่างครับทำให้ทุกๆอย่างที่เขาทำมันคือทำมาด้วยใจผมในพาร์ทของความรักต่างจากทันครับแต่พาร์ทอื่นของชีวิตคล้ายกับทันเพราะว่าทันเป็นคนที่รักมากรักใครก็รักอยู่อย่างนั้นแต่ผมถ้ารักแล้วก็รักแหละแต่ถ้ามันถึงจุดที่มันต้องหยุดแล้วเราก็จะหยุดแต่ส่วนพาร์ทการใช้ชีวิตคล้ายกับทันเลยครับก็คือชอบออกกำลังกายชอบเอ็กซ์ตรีมเป็นคนแบบตรงๆเป็นคนคิดอะไรก็พูดเลยอันนี้ก็คือคล้ายกับทันที่เล่นง่ายในพาร์ทนี้แต่เล่นยากในพาร์ทความรักพอเจอตัวเขาแล้วแบบมุมมองในการมองความรักของเราเปลี่ยนไปอีกรูปแบบนึงตอนแรกเราอาจจะมองความรักเป็นทางเดียวว่าเฮ้ยมันจบแล้วมันก็จบเลยสิวะมันจะไปซ้ำซ้อนอะไรเยอะแยะมันความรักมันก็แค่นั้นเราตัดใจได้มันก็จบปะแต่พอมาเล่นกับทันเฮ้ยมันไม่ใช่แค่นั้นนี่หว่ามีความผูกพันที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนี่ว่ามันมีความแบบคนนี้ช่วยดูแลเรามาดีมากขนาดนี้เราทำไมทิ้งเขาหรออะไรอย่างเงี้ยครับมุมมองมันเปลี่ยนเริ่มเลือกยากขึ้นละอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปครับผมก็เป็นหมีใหญ่ที่อบอุ่นแล้วก็เหมือนเป็นพี่ชายที่แสนดีเหมือนแบบเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็มีความรักที่ไม่จำเป็นต้องครอบครองอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันก็เหมือนกับในความคิดของผมในชีวิตจริงด้วยนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเวลาที่เราแบบว่ารักใครหวังดีกับใครเนี่ยเราไม่จำเป็นเราจะต้องได้คำว่าครอบครองอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่ความคิดคล้ายๆกันครับเวลาที่เราแบบเห็นคนหนึ่งมีความรักที่ดีหรือทำอะไรประสบความสำเร็จเราก็รู้สึกอิ่มเอมแฮปปี้ไปกับเขาด้วยถึงแม้ว่าเราจะอยากได้เขามาเป็นแฟนเราแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าการที่ได้เห็นเขามีความสุขมันก็รู้สึกว่าเราก็แฮปปี้ไปด้วยแล้วอะไรเงี้ยครับรับบทเป็นโดลพัทครับโดลพัทเป็นเอเจนซี่หนุ่มที่ประสบความสำเร็จ
มากแล้วก็เป็นคนที่มีความเป๊ะความเนียบความแบบทำงานอะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องตามที่เขาสั่งตลอดเวลาเขาจะมีเลขาอยู่คนหนึ่งด้วยแล้วก็ด้วยความรักเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้เต็มที่กับความรักคือเขาจะเต็มที่กับพาร์ทในการทำงานมากกว่าใช่ครับส่วนในบทของในเรื่องของความรักเนี่ยจนไปเจอของปอนเนี่ยก็จะเป็นตากล้องที่มีคาแรคเตอร์แบบกวนๆดูแบบดูไม่ได้เหมาะสมกับตัวโดลพัทเลยใช่ครับในเรื่องเนี่ยตัวปอนเนี่ยกับโดลพัทเนี่ยจะไม่มีความเหมาะสมกันเลยเพราะว่าโดลพัทเนี่ยเป็นเหมือนลูกค้ารายใหญ่ไม่ได้มีความเหมาะสมกันเลย แต่ก็รักกันเลยใช้ชีวิตด้วยกันแบบแอบซ่อนๆ หลบซ่อนๆ แต่ว่าตัวผมเองอะครับไม่ได้เป็นคนที่เป๊ะหรือว่าเนียบเท่าโดลพัทแต่ว่าในภาพของการทำงานเนี่ยจะใกล้กัน แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยตรงกับตัวเองเท่าไหร่ครับใช่ครับมันดูแบบเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะเปิดเผยแบบรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าโดลพัทเนี่ยไม่ค่อยจะเปิดเผยไม่ค่อยจะให้เกียรติของปอนสักเท่าไหร่ใช่ครับเพราะความไม่เหมาะสมกันเนี่ยแต่ถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมว่าผมไม่ติดนะคือถ้ารักก็คือรักก็เปิดเผยได้ใช่ เป็นปอนครับผมเป็นตากล้องของ House เป็นตากล้องฟรีแลนซ์ก็คือไม่ได้ประจำกับบริษัทนี้ครับแต่ก็แบบเข้ามารับงานแล้วแต่เขาจะจ้างแต่ในความเป็นตากล้องของปอนนี่ก็จะเป็นตากล้องที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในวงการตากล้องก็จะมีผลงานที่เขาค่อนข้างที่จะภูมิใจแล้วเขาก็ค่อนข้างหยิ่งทะนงตัวเองในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ในความที่เป็นนิสัยหรือบุคลิกของปอนนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีความคล้ายอยู่บ้างใช่เลยไม่ได้หาตัวละครยากสักเท่าไหร่สนุกอยู่กับมันแล้วสนุกมากความเป็นปอนมันจะมีความที่แบบไม่ยอมคนบ้างแล้วก็ขี้เล่นบ้างแต่ลึกๆแล้วปอนเป็นคนที่จิตใจดีครับเป็นคนที่แบบค่อนข้างอ่อนนุ่มกับสิ่งที่ตัวเองรัก มันก็มีหลายซีนนะครับ แต่ว่าที่สุดเลยที่ผมรู้สึกว่าชอบที่สุดก็น่าจะเป็นซีนที่เห็นเขาสมหวังแล้วอะไรเงี้ย อย่าสปอยด้วย สมหวังก็ประมาณนั้นก็คือแบบว่า มันก็ถึงจุดที่เราแบบว่าคงจะต้องปล่อยมือจากเขาแล้วหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แต่เราก็ต้องมีความสุขนะ เราก็ต้องมีความสุขด้วย แล้วก็มีความสุขบนความผิดหวังของตัวเองไงครับมันก็น่าจะเป็นซีนที่แบบว่า รู้สึกแบบชาเลนจ์สุดละอะไรเงี้ยครับก็ คนดีๆนะครับ มันต้องไปดูในซีรีส์แหละครับ แต่ว่าก็ประมาณว่าแบบสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ มันไม่เป็นไปดังที่เราหวังแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกแฮปปี้กับมันครับ ผมนะครับ ถ้าเอา เลิฟซีน เท่าที่ผมประทับใจจริงๆเลยแหละครับ เป็นซีนผมว่าเป็นซีนคล้ายๆกับพี่อ้วนครับเป็นซีนที่ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้ว ทุกอย่างมันเป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วครับ แล้ววันนั้นคือทุกคนทำได้ดีมากดีจนผมคิดว่าผมเป็นทันได้จริงๆแบบ 100% เลยวันนั้นครับส่วนซีนนั้นแหละเป็นซีนที่ประทับใจที่สุดครับ เป็นซีนสุดท้ายของเราเป็นซีนเดียวกันแต่ว่ามันจะเป็นคนละอารมณ์กันใช่ครับซึ่งจริงๆอยากให้ไปดูบ้างเป็นซีนที่ผมรู้สึกว่าดีมากคือซีนนั้นเนี่ยจะมีแค่ผมกับเขาสองคนที่เล่นด้วยกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมกับปอนแล้วผมรู้สึกว่าทั้งโดลพัทเองแล้วก็ปอนเองเนี่ยส่งอารมณ์กันได้ดีมากใช่ครับเราสองคนนี่คือน้ำตาไหลท่วมตอนถ่ายที่เขาใหญ่ใช่ไหม ถูก ก็คือ เขาใหญ่เหมือนน้ำท่วม นะครับ ทุกคนแบบสุดซึ้งแล้วซีนที่เขาถ่ายเป็นแบบสุดท้ายของ ซีนสุดท้าย การปิดกอง ก่อน ด้ ปิ วย ดกล้อง ใช่ ทุกคนแบบดีมาก ผมก็ชอบอีกซีนหนึ่งน่าจะเป็นซีน ตีคุณใส่ชุดกาวใส่ฝนดิ อ๋อ มีซีนแบบว่าซีนนั้น ซีนนั้นก็ใหญ่อยู่ครับเป็นใส่ชุดสูทเดินตากฝน อืม ใช่ครับเป็นพระเอกกับลีไปเดินเล่นครับ
จริงๆซีนนั้นอยากให้ดูมาก จริงๆต้องไปดูครับเขาถ้าพูดอะไรไปนิดนึงเนี่ย โดนแน่ มันใช่ครับข้างหลังเขามองมาแล้วครับ หลังจะวิ่งเข้ามาปิดปากพวกผมแล้วเอาเป็นซีนที่ทุกคนคิดว่าทุกคนทำได้ดีมากๆ แล้วก็ทุกคนเป็นตัวละครนั้นได้100%จริง ไม่ครับ แต่ว่าผมก็ได้ดูอยู่บ้าง ขนลุกเลยครับก็สนุกดีนะครับ ก็น่าลองบ้างนะครับ ก็ได้ดูของทั้งสองคนเลย ทั้งสองคู่เลยนะครับ ก็ดูแล้วก็ก็ดูเป็นเลิฟซีนที่น่ารักดี อาจจะมีแซบบ้าง แต่ก็ไม่ได้ดูแบบโอเวอร์เกินไปอะไรเงี้ยครับ ก็น่ารักแซบก็แซบแบบน่ารัก ๆคู่ผมกับพี่ก๊อฟก่อนนะครับผมกับพี่ก๊อฟมันจะแบ่งเป็นหลายพาร์ทเนาะครับ NC มันก็จะมีค่อนข้างหลายแบบ ก็คือมันมีช่วงทั้งตอนเด็กตอนเด็กก็คือช่วงเกิน 18 แล้วแต่อยู่ในช่วงม .6 กำลังขึ้นปี 1อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ช่วงมหาลัยแล้วก็ช่วงวัยทำงาน ซึ่งแต่ละแบบมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีความแบบลื่นไหลแค่ครับเพราะเด็กๆมันก็จะมีจุ๊บนิดหน่อยใช่ไหมครับแต่พอมันเริ่มจะทำอะไรได้แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มจะมีนิดนึงแต่พอไปถึงช่วงวัยทำงานเนี่ยมันก็จะแบบเต็มที่ได้แหละแล้วก็จะแบบใส่ความร้อนแรงเข้าไปได้ แล้วก็เปลี่ยนสถานที่ได้บางทีที่เดิมๆมันอาจจะเบื่ออะไรเงี้ยแบบสมมติอยู่ในบ้านเราจะไม่ได้อยู่ที่เตียงอย่างเดียวจะอยู่ที่ห้องครัวบ้างอยู่ที่ระเบียงบ้างอะไรอย่างงี้สปอยไอแซบมากอะผมอาจจะระดับหนึ่งผมเขาเรียกว่าชั้นประถมถึงมัธยมส่วนนี่ปริญญาโทปริญญาเอกนี่อยู่ข้างหลังผมค่อนข้างไว้ใจแล้วก็วางใจกับพี่กอล์ฟมากๆเพราะว่าเราเล่นด้วยกันมา1เรื่องที่แล้วเราก็เล่นด้วยกันมาแล้วเนี่ยพอเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเราแค่มองตาเราก็รู้แล้วเราไปได้ถึงขั้นไหนเรารู้ลิมิตของทั้งคู่แล้วว่าถ้าเราทำประมาณนี้โอเคเราจะไม่ทำเกินนี้โดยที่เราไม่ต้องพูดกันแหละถ้าเราจูบเราจะจูบกันประมาณนี้เราจะไม่ได้แบบแบบขนาดนั้นเราจะเอาพอดี ก็เลยไม่ได้มีความแบบกระอักกระอ่วนในการเล่นหรือข้างหลังหัวเราะผมก็เลยไว้ใจพี่ก๊อฟมากๆแล้วพี่ก๊อฟก็ไว้ใจผมมากๆแล้วก่อนที่เราจะเล่นเราก็คุยกันมาแล้วค่อนข้างเยอะว่าเราได้เท่านี้เราไหวเท่านี้เราเอาภาพสวยได้ขนาดนี้เราเอาอารมณ์เราได้สุดได้เท่านี้แบบนี้มันก็เลยสบายใจครับ คือตอนแรกเนี่ยมันจะมีการเวิร์กช็อปกับปอนก่อนครับตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกเนี่ยเกรงเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยต่อให้เคยผ่านงานซีรีส์มาบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่เคยเล่น NC เลยแล้วพอมาเวิร์กช็อปครั้งแรกปุ๊บเก่งมากครูต้าเขาให้โจทย์ยากนิดนึงคืออยากให้อิมพอไว้ตั้งแต่แรกด้วยความที่พอเรารับโจทย์นั้นปุ๊บทำไงดีนะไปไหนต่อนะทำอะไรต่อนะอะไรเงี้ยครับแต่พอผ่านการเวิร์กช็อปครั้งนั้นปุ๊บซีนที่เลิฟซีนกันจริงๆเนี่ยในซีรีส์จริงอะครับมันกลายเป็นการที่แบบเราปล่อยแล้วเราฟรีแล้วเรารู้สึกว่าต่างคนต่างแบบโอเคแล้วคือไม่อยากเหมือนกับปีเตอร์เลยคือไว้ใจกันละกันมากคือแบบว่าไม่ได้รู้สึกติดขัดหรือว่าแบบรู้สึกแบบเขาเรียกยังไงนะเกรงกันขนาดนั้นนะครับไม่ได้อึดอัดในการเล่นคือปล่อยฟรีไปมากกว่าตอนที่เวิร์กช็อปครับแต่ขอแค่อย่างเดียวเลยครับขอแปรงฟันก่อนผมเป็นคนชอบกินจุกจิกในกองครับผมเป็นคนที่ชอบกินแทบทั้งวันคือคนเนี้ยถ้าเขาว่างครับไม่นอนก็กินมันจะทำในสองอย่างเราต้องหาพลังงานเข้าตัวครับเพราะว่าเราไปทำการแสดงมันใช้พลังงานเยอะย้อนไปตรงที่เวิร์กช็อปนี้ครูต้าเขาเหมือนแบบปล่อยฟรีคือให้เราทำมันเองมันหมายถึงว่าเขาเหมือนให้เราดำน้ำครับซึ่งมันไม่มีก้นบ่อเขาอยากรู้ว่าแบบเราจะลงกันไปได้ถึงไหนซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบผมอึดอัดกันค่อนข้างมากเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมต้องลงไปถึงจุดไหนของบ่อนั้นนะของโจทย์ที่เขาให้มาใช่แล้วพอเราได้ลงไปเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าเราลงไปลึกกว่าที่มันจะต้องใช้จริงแล้วพอมาถึงตอนที่ใช้จริงมันไม่มีอะไรที่ต้องเก่งกันแล้วก็ถึงบอกว่าเลิฟฟินดูเดือดมากครับผมเลยบอกไงครับด็อกเตอร์ปริญญาเอกไงคือจริงๆผมรู้สึกว่ามันแอบแตกต่างตรงที่ว่าแบบคนมันเยอะทั้งทีมงานเลยคือเขาจะไล่เวลาตอนถ่ายจริงครับคือกองเราเนี่ยมันมีความแบบเป็นมืออาชีพมากคือใครที่ไม่เกลียดเขาจะเอาออกแต่ต่อให้เอาออกแล้วอะก็ยังมีตากล้องอยู่ ประมาณ2 คนมีทีมคอนอยู่1อาจจะมีผู้ช่วยอะไรอีก1อย่างเงี้ย2-3 คนซึ่ง
ผมมักจะโดนโลเคชั่นที่อยู่หน้ากระจก คือมันจะเป็นกระจกใช่ไหมครับ แล้วหน้าผมเนี่ย ก็จะแนบไปกระจก กระจกที่ผมแนบไปเนี่ย1 2 3 4 5ประมาณ5 คนยืนมองอยู่ มันจะมีความเก่งตรงนั้นมากกว่า เพราะว่าก่อนเข้าซีนแล้วเราไม่ค่อยได้คุยกันด้วยซ้ำว่ามันจะต้องไปจุดไหนมันจะต้องอะไรยังไง มันพูดกับผมแค่ประโยคเดียวว่าไปแปรงฟันก่อน ไม่คุยกันเลยนะครับ คือเลิฟซีนผมไม่คุยเลย ผมบอกเนี่ยมึงแปลงฟันยังถ้าแปลงฟันแล้วโอเคเล่นได้ จะคุยกันแค่นี้ว่าจะถามว่าไปถึงไหนไม่ถึงไหนผมรู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นตามอารมณ์ตรง ใช่ค นั้ รับ นนี่ ถ้าเกิดว่าทำภาพได้แล้วเดี๋ยวต้าเขาก็โอเคกับเขาเอง แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่โอเคเดี๋ยวเขาก็เดินมาเพิ่มกับเขาเองใช่แล้วผมก็ไปให้มันเต็มที่ของตัวละครอยากไปไหนก็ให้มันไปทุกรสชาติ ก็จริงๆแล้วดูแล้วมันก็เหมือน ถ้าดูแค่เนี้ยครับรีเลิฟมันก็ดูแบบใสๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในนั้นมันก็มีอะไรให้ดูถูกใจทุกๆคนแน่นอน ยิ่งเป็นถ้าแบบอะไรนะสาววายอย่างเงี้ยน่าจะถูกใจมากๆเลย เพราะว่ามันมีครบหมดเลยเรื่องเนี้ยแล้วก็มีความน่ารักของเด็กๆด้วย แล้วก็มีรุ่นโตแบบผม แล้วก็มีรุ่นโตแบบพี่อัม ตุ๊ก ก็จะมีพี่รัศมีแขช่วงนี้ก็มีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามกันก็มาต่อกันที่เรื่องนี้เลย ก็มีอะไรที่แบบว่าน่าสนุกเยอะครับสำหรับเรื่องนี้ อยากให้มาดู จริงๆผมว่าซ่อนหลายมุมมองนะครับถ้าเป็นด้านความรักก็คือ มุมมองทางว่าเด็กมองความรักเป็นยังไง แล้วพัฒนาการขึ้นมาช่วงวัยทำงานเนี่ยเขามองความรักต่างไปจากเดิมหรือเปล่า ทั้งความรักด้านคู่ครองทั้งความรักด้านครอบครัวเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งความรักด้านเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม หรือว่าความรักแบบเราจะครอบครองเขาหรือว่าความรักแบบเราไม่ต้องครอบครองเขาก็ได้ เราแค่อยากให้เขามีความสุข คือมันมีมุมมองความรักให้ ใช่ คนดูได้ไปคิดต่อใช่เป็นเหมือนบทเรียนเรื่องความรัก หลายๆรูปแบบ ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับกับดีเลิฟเริ่มใหม่หัวใจเดิมครับผมรับรองว่ามีครบทุกรสชาติแน่นอน หวานเผ็ดแซ่บขมนี่มีแน่นอน แล้วก็สนุกแน่นอนครับ ซึ้งแล้วก็มีทั้งเรื่องเด็กเรื่องผู้ใหญ่ เรื่องมุมมองต่างๆ ที่เรา ครอบครัว จะได้แง่คิดจากเรื่องนี้ไปครับ ก็ฝากด้วยครับกับดีเลิฟเริ่มใหม่หัวใจเดิมครับ 29 พฤศจิกายนนี้ทางช่องวัน31 เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ